สวัสดีค่ะในตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครโดยทางรถยนต์ไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยเส้นทางถนนราชพฤกษ์ทางหลวง345ทางหลวง340ผ่านบางบัวทองนนทบุรีลาดบัวหลวงอยุธยาสองพี่น้องบางปลาม้าอำเภอเมืองสุพรรณบุรีค่ะตั้งแต่วันที่10ตุลาคม2567จะมีการปิดเส้นทางหลวง340เป็นช่วงๆเพื่อรื้อทำใหม่ทั้งหมดเป็นเวลารวมทั้งสิ้นนานประมาณ3ปีเนื่องจากทางหลวง340เปิดใช้งานกว่า34ปีแล้วผ่านน้ำท่วมใหญ่มาแล้ว2ครั้งในปี2549และปี2554ทำให้ฐานรากทรุดตัวในช่วงแรกจะปิดเส้นทางขาเข้ากรุงเทพมหานครตั้งแต่จุดกลับรถเลยแยกสาลีหรือทางแยกยกระดับสุพรรณบุรีเสนาอยุธยาไปถึงจุดกลับรถใกล้สถานีปตท.ปลาใหญ่โดยใช้แบรีเออร์กั้นอยู่ตรงกลางของเส้นทางฝั่งขาออกให้วิ่งสวนทางกันและจะสลับข้างกันในช่วงต่อไปโครงการตอนที่1เริ่มที่กม48+841ถึงกม57+250รวมระยะทาง 8.409 กิโลเมตรเริ่มต้นสัญญาวันที่13กันยายน2567และสิ้นสุดสัญญาวันที่28สิงหาคม2570ระยะเวลาก่อสร้าง 1,080 วันด้วยงบประมาณกว่า686ล้านบาทโครงการก่อสร้างทางหลวง340จะยกระดับมาตรฐานทางหลวงเป็นชั้นพิเศษดังนี้เพิ่มช่องจราจรจาก4ช่องไปกลับเป็น6ช่องจราจรความกว้างช่องจราจรช่องละ 3.50 เมตรพร้อมไหล่ทางด้านขวากว้าง 2.50 เมตรและไหล่ทางด้านซ้ายกว้าง 1.50 เมตรพื้นทางคอนกรีตเสริมเหล็กหนา35เซนติเมตรพร้อมสะพานคอนกรีต3สะพานที่กม52+972ยาว300เมตรกม54+550ยาว100เมตรและกม57+633ยาว296เมตรพร้อมติดตั้งป้ายสัญญาณไฟและไฟฟ้าส่องสว่างควรหลีกเลี่ยงเส้นทางในช่วงเทศกาลและวันหยุดยาวที่กำลังจะมาถึงโปรดติดตามเส้นทางเลี่ยงได้ในตอนต่อไปค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดิฉันเอมี่สวัสดีค่ะ